สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องทำอาหาร Easy นะครับคลิปนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำกุ้งแก้วหรือว่ากุ้งเด้งนะครับสูตรนี้นี่วิธีการทำไม่ยากแล้วก็วัตถุดิบไม่เยอะนะครับแต่ว่ากุ้งนี่กรอบจริงเด้งจริงเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำนะครับก็ช่วยกด subscribe กดไลค์แล้วถ้าใครมีข้อเสนอแนะหรืออยากจะแวะมาทักทายกันนะครับก็เขียนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับโอเคครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยครับว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกนะครับก็คือกุ้งวันนี้ผมใช้เป็นกุ้งขาวนะครับต่อมาก็คือน้ำแข็งจะใช้เป็นก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ก็ได้นะครับต่อมาก็คือแป้งมันสำปะหลังนะครับแล้วก็ดอกเกลือนะครับดอกเกลือหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นเกลือสมุนก็ได้นะครับไม่แนะนำให้ใช้เกลือที่อยู่ในขวดที่เราใช้ปรุงรสตามบ้านนะครับอันนั้นมันจะเค็มเกินไปนะครับต่อมาก็คือโซดาครับอันนี้เราจะเอาไปแช่เย็นให้เย็นจัดเลยนะครับโอเคครับทราบส่วนผสมกันไปหมดแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการแกะกุ้งก่อนเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะเอาหัวกุ้งออกนะครับหัวกุ้งนี้เก็บไว้ใช้ได้นะครับเผื่อทำน้ำซุปหรือทำสต๊อกอะไรได้นะครับหลังจากนั้นก็ใช้กรรไกรนะครับตัดเปลือกตรงด้านหลังออกนะครับตัดนี่จะเหลือโคนหางตรงส่วนนี้เอาไว้ก็ได้นะครับเพื่อความสวยงามหลังจากนั้นก็กางออกนะครับแล้วก็ดึงเปลือกกับขาออกนะครับต่อมาเราก็จะใช้ตัวไม้จิ้มฟันนะครับดึงตัวเส้นขี้เขาออกนะครับเส้นขี้ก็จะหลุดแบบนี้นะครับเราก็จะได้กุ้งแบบนี้นะครับเวลาเราใช้กรรไกรเนี่ยตัวข้างหลังก็จะถูกผ่าไว้ประมาณนี้แล้วนะครับแค่นี้ก็พอแล้วเราก็จะทำจนหมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันครับครับตอนนี้ผมก็แกะเปลือกกุ้งผ่าหลังแล้วก็เอาเส้นขี้ออกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาล้างทำความสะอาดกุ้งกันนะครับวิธีการล้างนะครับก็คือผมจะใช้ดอกเกลือนะครับใส่ลงไป1ช้อนนะครับในนี้มีกุ้งอยู่ครึ่งกิโลนะครับหรือประมาณ20ตัวต่อเกลือ1ช้อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือนะครับเดี๋ยวผมก็จะขยำนะครับเพื่อให้เกลือเนี่ยนะครับทำความสะอาดกุ้งนะครับเพราะว่ากุ้งเนี่ยเขาจะมีเมือกอยู่นะครับเกลือเนี่ยจะช่วยเข้าไปล้างเมือกกุ้งออกนะครับเคล้าเบาๆพอนะครับอย่าเคล้าแรงเพราะเดี๋ยวเนื้อกุ้งจะช้ำนะครับเอาแค่พอให้เกลือเนี่ยโดนกุ้งทั่วๆนะครับล้างตรงเส้นตรงกลางนี้ด้วยนะครับให้ทั่วๆเลยโอเคครับพอขยำทั่วแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปล้างน้ำนะครับประมาณสักน้ำถึง2น้ำเพื่อให้กุ้งเนี่ยสะอาดแล้วก็หมดเกลือนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับครับตอนนี้ผมก็ล้างทำความสะอาดกุ้งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกุ้งแก้วเลยครับขั้นแรกผมก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ1ช้อนโต๊ะแล้วก็ขยำเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เราใส่เกลือเพราะว่าเกลือเนี่ยนะครับจะช่วยเก็บน้ำในตัวกุ้งนะครับไม่ให้ออกมานะครับแล้วก็ช่วยให้กุ้งเนี่ยรสชาติอร่อยนะครับคลุกเคล้าเอาพอให้เข้ากันนะครับไม่ต้องขยำแรงเพราะเดี๋ยวกุ้งจะเละนะครับโอเคครับเดี๋ยวต่อมาผมก็จะใส่แป้งมันลงไปนะครับ1ช้อนโต๊ะเหมือนกัน
แล้วก็ขยำเหมือนกันนะครับคลุกเคล้าให้แป้งมันเนี่ยโดนกุ้งทั่วๆนะครับแป้งมันนี่ช่วยเรื่องอะไร แป้งมันเนี่ยช่วยเรื่องดับกลิ่นคาวนะครับของกุ้งแล้วก็คุณสมบัติของแป้งมันเนี่ยนะครับจะมีความเป็นด่างอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะไปปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างในตัวน้ำหมักของเราเนี่ยนะครับจะทำให้กุ้งเนี่ยอุ้มน้ำนะครับแล้วก็จะไม่คายน้ำออกมาข้างนอกอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็จะทำให้เนื้อกุ้งเนี่ยไม่หดนะครับเวลาที่เราไปต้มหรือไปทำให้สุกนะครับเพราะเขาจะอุ้มน้ำอยู่ในตัวนะครับคลุกเคล้าเอาพอให้เข้ากันนะครับไม่ต้องขยำแรงเพราะเดี๋ยวกุ้งจะเละนะครับโอเคต่อมาผมก็จะใส่โซดาลงไปเลยครับเอาแค่พอท่วมกุ้งนะครับไม่ต้องหมดโอเคแล้วก็ขยำนะครับโซดานี่เป็นโซดาแช่เย็นนะครับโซดาเนี่ยช่วยเรื่องทำให้เนื้อกุ้งเด้งนะครับเพราะว่าโซดาเนี่ยมีกรดคาร์บอนิกอยู่นะครับจะช่วยเรื่องการทำให้เนื้อกุ้งเนี่ยออสโมซิสน้ำเข้าไปนะครับจะทำให้กุ้งเนี่ยดูดน้ำเข้าไปเยอะนะครับเนื้อกุ้งก็จะตึงแล้วก็เด้งนะครับหลังจากนั้นผมก็จะใส่น้ำแข็งลงไปเลยครับปิดท้ายเราต้องการให้น้ำหมักของเราเนี่ยเย็นนะครับเย็นจัดเพราะว่าจะทำให้กุ้งเนี่ยเนื้อยังเด้งแล้วก็สดอยู่นะครับโอเคตอนนี้ผมก็จะหมักเขาทิ้งไว้นะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับหมักในอุณหภูมิห้องได้เลยนะครับไม่ต้องเข้าตู้เย็นแล้วก็รอให้น้ำแข็งเขาค่อยๆละลายเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับว่าหลังจากครึ่งชั่วโมงกุ้งเราจะเป็นยังไงครับครับตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอากุ้งของเราเนี่ยไปล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูว่ากุ้งเราเนี่ยจะเด้งแค่ไหนนะครับนี่นะครับตอนนี้ผมก็ล้างทำความสะอาดกุ้งเสร็จแล้วนะครับเอาแป้งมันเอาเกลือออกไปหมดแล้วนะครับผิวกุ้งก็จะตึงเด้งแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองต้มกันดูดีกว่าว่าถ้าสุกแล้วเนี่ยเนื้อกุ้งจะยังเด้งอยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้ผมได้ต้มน้ำรอไว้แล้วนะครับผมก็จะลองต้ม1 นาทีนะครับเพื่อให้กุ้งสุกและดูว่าเนื้อกุ้งจะเด้งเหมือนกับที่เราไปกินที่ร้านอาหารหรือเปล่านะครับครับตอนนี้ก็ผ่านมา1 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ากุ้งเราเนี่ยจะเป็นยังไงนี่นะครับกุ้งที่เราต้มเสร็จแล้วเนื้อยังคงตึงแล้วก็เด้งอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเราเป็นน็อกในน้ำเย็นนะครับกุ้งจะได้ลดความร้อนอยากให้ดูขนาดของกุ้งที่สุกกับไม่สุกนิดนึงนะครับเห็นไหมครับว่าขนาดเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับแสดงว่ากุ้งเนี่ยไม่สูญเสียน้ำแล้วก็ไม่หดเลยนะครับเนื้อกุ้งก็ยังคงตึงแล้วก็เด้งอยู่นะครับเดี๋ยวมาลองชิมกันครับว่ากุ้งจะเป็นยังไงเนื้อกุ้งนี่กรอบมากนะครับแล้วก็มีความเค็มนิดๆรสชาติดีมากเลยครับเหมือนกับที่เราไปกินที่ร้านอาหารดังๆเลยนะครับอยากให้ทุกคนลองนำสูตรนี้ไปทำกันดูนะครับแล้วถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ช่วยกด subscribe กดไลค์หรือว่าช่วยแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ